بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับเรื่องราวที่จะคุยกับพี่น้องผู้มีเกียรติต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวันอวสานโลกหรือสัญญาณต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวันกิยามะห์ซึ่งมีประมาณ100สัญญาณหรืออาจจะมากกว่านั้นจะได้นำเสนอกับพี่น้องผู้มีเกียรติทีละสัญญาณหรืออาจจะครั้งละ2-3 สัญญาณเพื่อที่จะให้เราท่านทั้งหลายได้เกิดจิตสำนึกนะครับว่าในที่สุดโลกของเราที่เราอาศัยอยู่นี้จะต้องพบกับความดับสูญจะต้องแตกสลายแล้วเราทุกคนก็จะไปเกิดในโลกอาคิเราะห์ใหม่กันทุกคนท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับในบรรดาสรรพสิ่งถูกสร้างต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมาบนโลกนี้หรือสิ่งต่างๆที่อยู่นอกโลกไม่ว่าจะเป็นดวงดาวทุกดวงหรือสิ่งต่างๆที่บังเกิดให้เราเห็นหรืออาจจะนอกเหนือจากสิ่งที่เราเห็นไปสิ่งต่างๆเหล่านั้นเป็นสิ่งถูกสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นและสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่มีเลยแม้แต่สิ่งเดียวที่มันจะไม่สูญสลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตของมนุษย์จะต้องพบกับความดับสูญนั่นก็คือความตายสิ่งสุขทางต่างๆทั้งหมดไม่ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือไม่มีชีวิตอยู่ก็จะต้องพบกับความดับสูญไม่มีเลยแม้แต่สิ่งเดียวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างขึ้นมาแล้วมันจะไม่พบกับความดับสูญนอกจากบางสิ่งบางอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ให้มันอยู่ไปตลอดกาลโดยไม่มีดับสูญเช่นสวรรค์แล้วก็นรกที่ณเวลานี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมันทั้งสองขึ้นมาแล้วเตรียมพร้อมเอาไว้สำหรับคนดีจะได้ไปอยู่ในสวรรค์ของพระองค์และสำหรับคนชั่วคนที่ฝ่าฝืนผู้ที่ปฏิเสธจะได้ไปพำนักอยู่ในนรกของพระองค์ในวันกิยามะห์ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับแล้วสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในการเชื่อถือที่เราจะต้องมีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือผู้ศรัทธาทุกท่านจะต้องเชื่อถือว่าโลกนี้เนี่ยต้องดับสูญชีวิตของเราจะต้องฟื้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันกิยามะห์และเมื่อโลกของเราเนี่ยโคจรมาถึงกำหนดสภาวะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้ว่ามันจะต้องดับสูญเวลานั้นเวลานี้มันก็จะต้องดับสูญไปตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้แล้วท่านนบีได้บอกไว้สิ่งหนึ่งนะครับว่าโลกดุนยาที่เราอาศัยอยู่นี่เนี่ยมันจะต้องถึงการดับสูญและมันก็จะพินาศอวสานไปในวันศุกร์พอมีหะดีษวจนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าวันกิยามะห์หรือวันอวสานโลกนั้นจะไม่เกิดขึ้นในวันใดนอกจากจะเกิดขึ้นในวันศุกร์ดังรายงานจากหะดีษบทนี้นะครับอันอบีฮุรัยเราะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวกล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมخير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها ولا تقوم الساعة إلا يوم الجمعة เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมหะดีษบทนี้มีใจความว่าท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าวันที่ดีที่สุดที่เราท่านทั้งหลายได้อาศัยอยู่ในวันนั้นและมีดวงอาทิตย์ขึ้นมาเหนือศีรษะเราในวันนั้นวันเหล่านั้นเนี่ยที่ดีที่สุดนั่นก็คือวันศุกร์แปลว่าในรอบสัปดาห์ที่มี7 วันเนี่ย
วันที่ประเสริฐที่สุดสำหรับผู้ศรัทธาทั้งหลายก็คือวันศุกร์ในวันศุกร์นี้เองในประวัติศาสตร์นั้นท่านนบีอาดัมได้ถูกสร้างขึ้นมาในวันนี้ในวันศุกร์นี้เองท่านนบีอาดัมถูกนำเข้าไปพำนักอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและวันศุกร์นี้เองพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับท่านนบีอาดัมก็ถูกลงโทษเพราะว่าทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ในสิ่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่ประเด็นที่เราจะต้องมาพูดคุยกันในครั้งนี้ท่านนบีอาดัมได้ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ก็ลงโทษนำนบีอาดัมเนี่ยออกจากสวนสวรรค์มาอยู่ในโลกดุนยาวันนั้นตรงกับวันศุกร์ในตอนท้ายของหะดีษบทนี้เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวันกิยามะห์จะไม่เกิดในวันใดนอกจากจะเกิดในวันศุกร์เพราะนั้นหลักความเชื่อที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจะต้องยึดมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในที่นี้ก็คือวันกิยามะห์วันแห่งอวสานโลกนั้นจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและมันก็จะเกิดขึ้นในวันศุกร์แต่ก่อนหน้าที่วันกิยามะห์จะเกิดมันก็มีสัญญาณต่างๆอันมากมายเป็นร้อยๆสัญญาณที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้วันนี้เรามาเรียนรู้กันสักหนึ่งสัญญาณนะครับที่เป็นสัญญาณวันกิยามะห์ในยุคท้ายๆก่อนที่โลกจะโคจรไปพบความดับสูญก่อนที่จะถึงวันอวสานโลกสัญญาณตรงนี้จะเกิดขึ้นแล้วก็เห็นเด่นชัดในสังคมมนุษย์สัญญาณที่หนึ่งตรงนี้ก็คือความรู้แห่งบทบัญญัติของศาสนาอิสลามจะถูกถอดถอนออกไปจากสังคมมนุษย์และความโง่เขลาจะเข้ามาแทนที่นี่คือสิ่งหนึ่งนะครับท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่มันกำลังเกิดชัดเจนมากยิ่งขึ้นในสังคมของเราจะเห็นได้ว่าในสังคมของเราเนี่ยแม้เพียงเรื่องง่ายๆในเรื่องของศาสนาเนี่ยมีผู้คนจำนวนมากไม่รู้มีพี่น้องของเราจำนวนมากไม่รู้ถึงการแต่งงานมีพี่น้องของเราจำนวนมากไม่รู้ถึงเรื่องของการหย่าไม่รู้บทบัญญัติในเรื่องของการหย่าร้างไม่รู้บทบัญญัติในเรื่องของการแบ่งมรดกตามหลักการของอิสลามบางคนถึงกระทั่งไม่รู้ด้วยว่าชีวิตของการเป็นผู้ศรัทธาเนี่ยต้องปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ต้องกล่าวกะลิมาชะฮาดะห์ว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ต้องกล่าวยืนยันว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์แล้วก็ปฏิญาณตนว่ามุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่านครับความไม่รู้ในเรื่องราวต่างๆของศาสนาณปัจจุบันนี้เริ่มเห็นชัดแล้วใช่ไหมพี่น้องครับว่าสังคมส่วนใหญ่ของพี่น้องมุสลิมไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาในเมื่อไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาปรารถนาเขาก็จะเอามันมาเขาก็จะลงมือทำโดยไม่แคร์เลยนะครับว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการของศาสนาหรือไม่สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในขอบข่ายของสิ่งฮารามในศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่เขาไม่แคร์เลยพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่มันปรากฏชัดเจนแล้วนะครับในสังคมของเราแล้วมันยิ่งจะปรากฏชัดเจนมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งใกล้ๆวันกิยามะห์เนี่ยจะไม่มีใครแม้แต่คนเดียวกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ใกล้ๆวันกิยามะห์จริงๆนั่นหมายความว่าคนเนี่ยจะไม่รู้ศาสนาแม้กระทั่งไม่รู้ว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นครับพี่น้องมาดูหลักการที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษบทนี้นะครับแล้วเราจะได้เข้าใจนะครับว่า สัญญาณวันกิยามะห์สัญญาณนี้มันกำลังเกิดขึ้นและมันก็กำลังปรากฏชัดเจนในสังคมมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมที่อ้าง